สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวุ้นมะพร้าวอ่อนกันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับวันนี้มันก็จะมีเป็นมะพร้าวอ่อนครับผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลทรายครับส่วนผสมมีง่ายแค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็มะพร้าวอ่อนครับอันนี้ใครจะใช้ทั้งลูกแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่เวลาผมชอบทำแบบให้มันลูกเล็กๆลงครับเราจะได้เก็บได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผมก็ใช้มีดบางๆคมๆครับหั่นเปลือกออกเลยนะครับเวลาหั่นมะพร้าวอย่างมะพร้าวอ่อนเนี้ยเราใช้มีดเป็นคมๆนี้เลยนะครับเราไม่ต้องมาเสียเวลาสับนะใช้มีดหั่นเปลือกได้เลยครับมันจะง่ายกว่าเร็วกว่านี่ก็ให้เราหั่นตัดแต่งลูกมะพร้าวเนี่ยครับให้ได้รูปทรงแล้วก็ขนาดที่เราต้องการเลยนะครับเนี่ยครับผมจะคว้านให้ได้เป็นกระดาษมะพร้าวข้างบนนี้ครับเกลี้ยงๆอย่างนี้เลยแล้วด้านล่างก็ตัดแต่งให้หน่อยครับถ้าเกิดมันตั้งไม่ตรงนะสังเกตให้ลูกมะพร้าวมาตั้งได้ตรงๆเนี่ยครับนี่ใช้ได้แล้วนี่ก็หั่นปอกเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ผมทำหลายลูกหน่อยนะทำทีเดียวเก็บไว้รับประทานได้หลายวันเลยครับก็นี่เลยครับเราจะได้เป็นมะพร้าวที่เราปอกคว้านไว้เรียบร้อยครับหน้าตานี้เลยเสร็จแล้วให้เรานำมาเฉาะเลยนะครับก็ใช้เป็นสันมีดครับมีดหนาๆเลยก็ได้ครับเคาะลงไปเลยอันนี้จะทำให้เราเฉาะมะพร้าวได้ง่ายยิ่งขึ้นครับไม่ต้องใช้คมมีดนะครับแล้วมันก็เคาะง่ายครับเนี่ยเคาะไปรอบๆเลยครับกะลาเขาจะแตกออกมาเองง่ายๆเลยก็แคะออกมาเลยครับเสร็จแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำมะพร้าวไว้ครับนี่เลยครับจะได้เป็นน้ำมะพร้าวเรียบร้อยครับเสร็จแล้วให้เราลองชิมน้ำมะพร้าวดูก่อนเลยนะครับว่าน้ำมะพร้าวที่เราได้มารสชาติความหวานพอดีไหมอันนี้รสมะพร้าวนี่หวานกำลังดีครับผมไม่ชอบแบบหวานมากถ้าเกิดใครชอบหวานๆหน่อยหรือว่ารสชาติน้ำมะพร้าวยังหวานไม่พอเราสามารถเติมในส่วนของน้ำตาลทรายเนี่ยลงไปขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับคนปรุงให้ได้ความหวานแบบที่เราชอบก่อนเลยอันนี้ผมพอใจเท่านี้แล้วครับนี่ก็ให้เราตวงน้ำมะพร้าวก่อนเลยนะครับผมตวงถ่ายไปอีกหม้อหนึ่งก่อนเราตวงน้ำมะพร้าวเพื่อที่เราจะได้กะปริมาณของผงวุ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเวลาเราทำวุ้นมะพร้าวเสร็จวุ้นมะพร้าวจะได้ความนุ่มความแข็งแบบที่เราต้องการครับเสร็จแล้วก็ให้เราใส่ผงวุ้นลงไปแช่ก่อนเลยนะครับก็นี่ผมชอบช้อนตวงนี้ครับเขาเป็นแม่เหล็กใช้ดีครับนี่แม่เหล็กดูดติดมีหลายขนาดครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้นะครับนี่เราก็ตวงผงวุ้นใส่ลงไปให้พอดีกับที่เราต้องการเลยครับอย่างนี้ผมได้น้ำมะพร้าวมาประมาณ 1,200 ml ครับผมใช้ผงวุ้นประมาณ1ช้อนโต๊ะนิดๆพอครับผมไม่อยากให้ตัววุ้นมันแข็งมากเกินไปครับใครชอบวุ้นที่นุ่มหรือว่าแข็งมากน้อยแค่ไหนปรับเพิ่มลดผงวุ้นได้ขั้นตอนนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็คนๆครับให้ผงวุ้นละลายอยู่ในน้ำมะพร้าวเลยครับไม่จับเป็นก้อนแค่นี้ก็ใช้ได้เลยครับนี้เราพักรอไว้ก่อนครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแช่วุ้นรอนะครับเพราะว่าเราจะต้องแช่วุ้นตัวนี้ให้เขาดูดซึมน้ำไปจนอิ่มตัวก่อนครับจะทำให้เวลาที่เราต้มวุ้นจะละลายง่ายแล้วก็ไม่คืนตัวด้วยครับแล้วก็ลูกมะพร้าวที่เราหั่นไว้ครับเนี่ยสังเกตดูปากมันจะไม่สวยงามเวลาเราเคาะออกมานะครับก็ให้เราตัดแต่งให้มันสวยงามครับใช้เป็นมีดครับอย่างผมก็ใช้เป็นมีดคมๆได้เลยครับหรือว่าถ้าเกิดใครกลัวคมมีดเสียก็ใช้เป็นมีดบางตอนก็ได้ครับให้มันหนาๆเลยนะหั่นลงไปได้เลยครับหั่นเกลาเปลือกกะลาให้มันได้หน้าตาแบบที่เราต้องการเลยครับว่าอย่าเกิดเป็นมะพร้าวอ่อนไม่ได้แก่มากมันจะหั่นง่ายเลยครับกะลาเขาไม่ได้แข็งตัดแต่งให้ได้รูปทรงที่เราต้องการเลยเราก็จะได้เป็นลูกมะพร้าวที่ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยดูหน้าตาสวยงามครับเนี่ยแล้วก็มะพร้าวที่ติดอยู่ที่เปลือกนี่อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวเราขูดเอาเนื้อมาใช้ด้วยนะเสียดายครับแล้วก็หั่นเตรียมให้เรียบร้อยเลยครับเราเปิดปากตัวลูกมะพร้าวให้กว้างๆเนี้ยจะได้ตักกินได้ง่ายยิ่งขึ้นเลยครับเสร็จแล้วก็ให้เราขูดเนื้อมะพร้าวครับใช้เป็นมือแมวขูดมะพร้าวอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าใครไม่มีใช้เป็นช้อนแกงก็ได้เช่นกันนะครับนี่ก็เก็บเปลือกกะลาที่มันหลุดร่อนออกให้หมดก่อนครับแล้วก็ขูดได้เลยขูดเอาเนื้อมะพร้าวไว้ในลูกมะพร้าวอย่างนี้เลยครับ
เวลาขูดก็พยายามอย่าให้มันโดนเปลือกมะพร้าวนะครับอย่าให้มันถึงกะลานะเนื้อมะพร้าวจะได้ขาวๆครับใครจะขูดเทออกมาข้างนอกกะลาก่อนเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเนื้อมะพร้าวมันหนาเงี้ยเราก็ขูดแล้วก็เทออกมาก่อนก็ได้ เพื่อที่เราจะได้เหลือเนื้อมะพร้าวไว้พอดีครับหรือว่าทานเองง่ายๆผมก็ขูดไว้ในลูกเนี่ยนะครับเนื้อเยอะๆก็อร่อยครับหวานมันได้เคี้ยวเนื้อมะพร้าวเยอะๆเลยมะพร้าวนี่ก็เลือกที่มันเนื้อสักประมาณชั้นครึ่งครับกำลังดีสำหรับเมนูนี้นะนี่ครับนี่ก็ขูดเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็นี่เลยครับจะได้เป็นลูกมะพร้าวที่เราขูดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็นำน้ำมะพร้าวที่เราผสมกับผงวุ้นไว้ครับมาตั้งเตาเลยนะเปิดเตาได้เลยใช้ไฟกลางๆพอครับคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับคนเพื่อกันไม่ให้ผงวุ้นติดก้นหม้อไหม้นะครับเพราะว่าตัวผงวุ้นเขาจะนอนก้นอยู่อันนี้เราต้มไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งน้ำมะพร้าวร้อนแล้วก็ผงวุ้นละลายหมดดีเลยนะครับเนี่ยครับพอเราต้มน้ำมะพร้าวกับผงวุ้นมาจนกระทั่งน้ำมะพร้าวเริ่มร้อนแล้วกลับมาเดือดครับสังเกตดูตามขอบหม้อจะไม่เห็นเม็ดผงวุ้นนี้ก็ใช้ได้แล้วครับแล้วก็วิธีการเช็คง่ายๆอีกอย่างครับใช้เป็นช้อนหรือทัพพีก็ได้ครับจุ่มลงไปดูนะยกขึ้นมาครับเนี่ยช้อนจะต้องไม่มีเป็นเม็ดผงวุ้นเป็นเม็ดๆติดอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยครับปิดเตาได้เลยนะนี่เห็นไหมสังเกตดูจะต้องไม่มีเป็นเม็ดนะครับอย่างนี้แปลว่าผงวุ้นสุกแล้วก็ละลายดีแล้วเราก็จะได้เป็นน้ำมะพร้าวที่ผสมผงวุ้นเรียบร้อยครับนี่ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหยอดกับลูกมะพร้าวเลยนะครับเสร็จแล้วก็น้ำมะพร้าวครับนำมาหยอดกลับใส่ลงไปในลูกมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับใส่ไปตั้งแต่ตอนที่ร้อนๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพัชเชอร์ไลซ์อย่างนี้ด้วยครับทำให้วุ้นมะพร้าวเราเก็บได้นานยิ่งขึ้นด้วยครับตักใส่ลงไปให้เต็มลูกได้เลยครับเสร็จแล้วเกิดมันมีพวกฟองในเม็ดก็เขี่ยหรือว่าตักทิ้งออกไปด้วยนะครับฟองที่ลอยขึ้นมานะเวลาวุ้นมะพร้าวเซ็ตตัวจะได้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นครับไม่มีฟองอากาศนะเราก็ถ้าเกิดเนื้อมะพร้าวมันไม่ลอยขึ้นมาเขี่ยๆสักหน่อยก็ได้ครับให้มันกระจายขึ้นมาจะได้ดูแบบมีเนื้อมีน้ำครับว่าเหมือนมะพร้าวเวลาที่เราใส่ไปมันจะนอนก้นก็เขี่ยๆสักหน่อยครับจัดแต่งให้ได้หน้าตาสวยงามแบบที่เราต้องการเลยครับอันนี้ก็ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วให้เราพักลูกมะพร้าวนี้ครับไว้ข้างนอกก่อนนะครับให้อุณหภูมิคลายความร้อนดีก่อนยังไม่ต้องรีบนำไปใส่ตู้เย็นนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคเลยจะทำให้วุ้นมะพร้าวที่เราทำเสร็จแล้ววุ้นจะเซ็ตตัวได้ดีแล้วก็ไม่คายน้ำด้วยครับพักให้คลายความร้อนก่อนที่จะใส่ตู้เย็นนะครับอันนี้พักไว้ก่อนเนี่ยครับตอนนี้ผมพักวุ้นมะพร้าวมาจนคลายความร้อนสักหน่อยครับเนี่ยจะได้หน้าตาอย่างนี้เลยครับมีความเด้งๆอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่ตู้เย็นได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็พักวุ้นมะพร้าวมา1 คืนครับวุ้นมะพร้าวก็จะเย็นสนิทได้ที่แล้วครับนี่ได้หน้าตาอย่างนี้เลยก็จะได้เป็นวุ้นมะพร้าวอ่อนที่เซ็ตตัวดีอย่างนี้เลยครับนี่เด้งๆเลยครับน่าทานมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับนี่เลยครับสิวุ้นมะพร้าวแบบเซ็ตตัวดีมากครับกลิ่นหอมดีมากเลยนี่น่าทานมากลองชิมดูนะวุ้นมะพร้าวเราหอมน้ำมะพร้าวดีมากครับแล้วก็ได้รสชาติความหวานมันจากเนื้อมะพร้าวแล้วตัววุ้นครับจะมีความเซ็ตตัวที่กำลังดีครับไม่ได้แข็งนะแล้วก็ไม่ได้นิ่มจนเละครับเนี่ยมีความนุ่มๆหนึบๆครับผมชอบประมาณนี้เลยอร่อยมากดูสินี่เลยครับยิ่งแช่เย็นๆนะหวานเย็นหอมชื่นใจสุดๆเลยครับขออีกคำนะสุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำกินก็ทำง่ายจะทำขายก็ขายดีแน่นอนครับเรียกว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยหอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยสุดๆไปเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ